ตกขาวสีขาวเหลืองชมพูเขียวผิดปกติไหมได้อยากรู้ว่าการขมิบน้องสาวเนี่ยมันช่วยช่องคลอดกระชับจริงไหมคะจริงเลยโปรโตโซคืออะไรอะพยาธิในกี เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดก่อน เพื่อที่จะให้หมอตรวจบอกว่าไม่เป็นไรฮะหมออยากรู้ว่าเราเป็นโรคอะไร Geeky Academy Welcome to Geeky Academy ยินดีต้อนรับผู้ชายหนึ่งเดียวคือคุณหมอค่ะสวัสดีครับ นะคะจะมาพูดเรื่องกีแล้วรู้เยอะกว่าทุกคนที่มีกีด้วยวันนี้นะคะวันนี้อยากจะรู้ว่าสุขภาพดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งจริงไหมสุขภาพกีดีมีชัยไปกว่าค่อนชีวิตเลยเพราะว่าคืออย่างนี้เป็นผู้หญิงนะเรารู้สึกระคายเคืองนิดหน่อยเนี่ยขนาดยังไม่เป็นโรคนะรู้สึกเราก็ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวแล้วใช่ไหมดิชาใช่ค่ะเพราะฉะนั้นการที่สุขภาพดีมันเนี่ยเราก็มีความมั่นใจในทุกๆเรื่องแล้วกันงั้นเราถามเลยค่ะช่วงนี้ของคุณหมอเนี่ยมีคนไข้มาปรึกษาแล้วมีปัญหาอะไรมากสุดช่วงนี้สาวๆกับกิกกี้ของเขาก็มาหลายอันแต่ว่าที่เจอบ่อยที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องตกขาวผิดปกตินี่แหละเขาถามเรื่องอะไรกันอ่ะทั้งออฟไลน์และออนไลน์เขาคุยเรื่องอะไรกับตกขาวคะตกขาวเยอะผิดปกติไหมคุณหมอตกขาวมีกลิ่นผิดปกติไหมตกขาวสีขาวเหลืองชมพูเขียวผิดปกติไหมอ่ะก็อย่างที่บอกโหตกขาวนี่เจอทุกวันไม่ว่าจะเป็นตกขาวจากเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อโปรโตซัวคืออะไรอ่ะพยาธิในกีตกขาวยังไงที่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันเยอะหรือมันน้อยแล้วอะผู้หญิงทุกคนมีตกขาวได้อยู่แล้วแต่ว่าในแต่ละช่วงของรอบประจำเดือนจะมีความแตกต่างกันเรื่องของปริมาณบ้างในช่วงที่แบบไข่ใกล้จะตกเนี่ยปริมาณตกขาวจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเขาจะเป็นสีใสๆบางคนก็อาจจะแฉะกางเกงในก็ได้นะเป็นเรื่องปกติแต่ที่สำคัญคือไม่ทำให้เรารำคาญไม่ทำให้คันไม่ทำให้มีกลิ่นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตกขาวแบบปกติเพราะนั้นอื่นๆแปลว่าผิดปกติแต่ว่าผิดปกติแบบมีโรครุนแรงผิดปกติแบบนิดๆหน่อยๆอันนั้นก็ไปลงในรายละเอียดกันแล้วตกขาวที่มันไม่ใช่สีใสแล้วล่ะถ้าเกิดมันเป็นสีขาวขุ่นอะไรอย่างเงี้ยความขาวขุ่นเนี่ยขึ้นอยู่กับความเข้มข้นนะฮะถ้าแบบออกน้อยหน่อยแล้วมีสีขาวขุ่นเนี่ยเป็นได้ในบางคนที่เช่นคนที่กินยาเม็ดคุมกำเนิดปริมาณตกขาวอาจจะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีสีเพิ่มขึ้นได้แต่ว่านั่นไม่ใช่โรคไงมันแค่มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยตกขาวสีเขียวยังไงอะคุณหมออันนี้ติชาถามดีมากสีเฉดคำว่าเฉดเขียวอะของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเรื่องสีอย่างเดียวเนี่ยเราคงบอกไม่ได้เราคงต้องเอาอาการอื่นๆมาร่วมด้วยแต่มันมีสีที่ชัวร์กว่านี้คือหนูเคยเป็นสีน้ำตาลคุณหมอแล้วก็ขี้แตกแล้วก็ขี้แตกแต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ดมแล้วไม่ใช่คนละอย่างครับเพิ่งหมดประจำเดือนใหม่ๆเหมือนเลือดเก่ามันค้างอะบวกกับตกขาวก็เป็นสีน้ำตาลได้แต่มันควรค้างไหมคือมันควรจะเป็นอย่างนั้นคือรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นทุกเดือนเลือดเนี่ยเวลาอยู่ในโดนอากาศนานหน่อยเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลครับมันก็มีได้เรื่องปกติ BV แบบพวกแบบว่าแบคทีเรียเชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยทรีทเมนต์เนี่ยแบบขั้นต้นเนี่ยมันรู้เองบ้างแค่ไหนแล้วมาหาคุณหมอตอนไหนยังไงอะคะโอเคเป็นคำถามที่ดีมากจากประวัติเนี่ยเราพอจะบอกได้แบบ 70-80% เลยนะว่าติดเชื้ออะไรแต่ว่าไม่ร้อยนะฮะย้ำอีกทีถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาด้วยกลิ่นนี้แบบว่าจะแบบนี่เลยฮะ fish แต่ว่ากลิ่นจะแรงแต่ว่าตาเห็นด้วยไหมอะขึ้นอยู่กับว่ายายอาจจะเห็นก่อนก็ยายค่อยมาบอกตาเมื่อกี้ที่ชาถามว่าตาหนูจะเป็นลมจะรู้เองก่อนฮะคือก่อนที่จะเห็นตกขาวเนี่ยบางทีกลิ่นมาก่อนนะเพราะว่าตกขาวเราต้องก้มไปดูเนาะแต่กลิ่นมันจะตีขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีความรู้สึกระคายเคืองได้ทั้งข้างนอกทั้งข้างในปริมาณตกขาวจะเยอะขึ้นสีของตกขาวอาจจะออกเทาผู้หญิงอย่างเราอาจจะเคยเจอปัญหาน้องสาวมีกลิ่นแล้วรู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไรคนใกล้ตัวก็เคยมีปัญหาเรื่องกลิ่นของน้องสาวจนต้องไปหาข้อมูลมาบ้างว่าทำไมน้องสาวถึงมีกลิ่นแล้วก็ได้คำตอบมาว่าหนึ่งในสาเหตุของน้องสาวที่มีกลิ่นเกิดจากความไม่สมดุลของค่าความเป็นกรดด่างของช่องคลอดจึงทำให้เกิดภาวะช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรียจะมีกลิ่นเหม็นคาวปลามีตกขาวเป็นสีใสหรือสีออกเทาโดยปกติแล้วการที่น้องสาวเกิดภาวะช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรียมีวิธีรักษาด้วยการกินยาและการใช้ยาสำหรับช่องคลอดซึ่งช่วยบรรเทาอาการของภาวะช่องคลอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย Canes Balance
จลสำหรับช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรียที่สามารถช่วยบรรเทาอาการของภาวะช่องคลอดอักเสบที่เกิดจากแบคทีเรียได้ด้วยนะคะโดยการฟื้นฟูความสมดุลค่าความเป็นกรดด่างลดกลิ่นไม่พึงประสงค์บรรเทาอาการตกขาวที่ผิดปกติและเสริมสร้างแบคทีเรียดีซึ่งคือแลคโตบาซิลลัสให้กลับสู่สภาวะธรรมชาติค่ะวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะแค่เราบิดแผ่นปิดปลายหลอดนอนราบและค่อยๆสอดคอของหลอด Canes Balance เข้าไปในช่องคลอดจนสุดแล้วค่อยบีบหลอดเพื่อดันผลิตภัณฑ์ออกมาบีบจนเจลหมดหลอดแล้วก็ทิ้งไปแนะนำให้ใช้ Canes Balance ก่อนเข้านอนเนื่องจากการนอนราบจะช่วยให้เจลติดอยู่ภายในช่องคลอดได้ดีขึ้นเจลอาจจะไหลย้อนออกมาได้บ้างอาจจะใส่แผ่นอนามัยไว้ก็ได้ค่ะและที่สำคัญแนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง7วันวันละ1หลอดนะคะและถ้ามีอาการผิดปกติเช่นตกขาวมีกลิ่นเหม็นหรือเป็นหนองคันบริเวณช่องคลอดควรมาพบแพทย์ไม่ควรซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้เองอยากจะแนะนำให้สาวๆหันมาใส่ใจดูแลน้องสาวของเรากันให้ดีนะคะหนูเคยติดเชื้อรา รู้สึกคันแบบใช้ชีวิตต่อไม่ได้ เชื้อราแบบ อะ ออกมาเดิน4ขาเลยไหมดองกี้จริงๆเตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้พูดเรื่องเชื้อราเนี่ยขอจังหวะนี้เถอะกลับมาที่เชื้อราจริงๆก่อนนะครับติดจากเชื้อรา Candida albicans ที่ไม่ใช่ดองกี้นะคะ No it's not donkey บางคนคันเนี่ยเขาจะมีอาการนี้คันข้างในด้วยคันข้างนอกและระคายเคืองภาษาอังกฤษเขาใช้แบบว่า burning sensation บางคนไม่รู้ตัวเกาจนเป็นแผลแนะนำให้มารักษาเพราะว่าถ้าบางคนเกาเยอะจนเป็นแผลจะมีการติดเชื้อซ้ำได้ก็เป็นไปได้เพราะบางอย่างมันก็หายไปเองเหรอคะลูกใช่ฮะหลายๆอย่างเลยหายไปเองไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อราเนี่ยพวกนี้หายไปเองได้นะพอเป็นเชื้อราเนี่ยคืออยากจะบอกว่าบางอย่างรอแต่ใจรอไม่ได้แล้วเพราะว่าคันแล้วมันแบบว่าannoyingแล้วเราก็เกาไม่ได้ด้วยเพราะบางทีเกาจากข้างในไม่ได้เกาจากข้างนอกที่แบบว่าเอาแบบผ้าไปถูผ่านอะไรอย่างเงี้ยมันรักษายังไงได้บ้างคะเหมือนกับเชื้อราอย่างเงี้ยรูปแบบมีทั้งยากินยาสอดยาทามีหมดครับอยากรู้ว่าอยากกินต้องกินบ่อยแค่ไหนเหมือนกับว่ากินกี่วันอะไรอย่างเงี้ยในคนที่เป็นติดเชื้อราแบบไม่ซับซ้อนกินครั้งเดียวหายแต่ว่าถ้าติดเชื้อราแบบซ้ำซ้อนเช่นเป็นมากกว่า4ครั้งต่อปีเป็นแล้วเป็นอีกนะฮะหรือว่ามีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นสตรีตั้งครรภ์รวมด้วยพวกนี้เนี่ยสูตรในการรักษาก็อาจจะเปลี่ยนไปพอเขาตั้งครรภ์แล้วเนี่ยเขาจะมีโอกาสติดเชื้อรามากกว่าปกติไหมยังไงใช่ครับคนท้องเนี่ยติดเชื้อราได้มากกว่าปกติเพราะว่าสมดุลในช่องคลอดเนี่ยมันเสียไปจากเรื่องของฮอร์โมนอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับแต่ว่าการติดเชื้อราตอนที่ตั้งครรภ์เนี่ยไม่ส่งผลกระทบกับการตั้งครรภ์นะไม่ได้ทำให้คลอดก่อนกำหนดไม่ได้ทำให้น้ำเดินก่อนกำหนดซึ่งต่างจากการติดเชื้อแบคทีเรียถ้าติดเชื้อแบคทีเรียระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยอันนี้ต้องทำการรักษาเพราะว่าถ้าไม่รักษาจะทำให้เกิดถุงน้ำคร่ำแตกก่อนกำหนดได้แล้วก็เด็กก็จะคลอดก่อนกำหนดออกมาตัวเล็กก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วช่วยพูดเรื่องแบบว่า STI กับ UTI ได้ไหมคะเหมือนกับว่าโรคติดต่อทางเพศอักเสบที่ชอบพ่อปัสสาวะก่อนก็ได้อยากรู้ตรงนี้เลยเพราะหนูไม่เคยเป็นคือ UTI เนี่ยภาษาอังกฤษคือ urinary tract infection คือระบบทางเดินปัสสาวะซึ่งจริงๆแล้วเขาแบ่งออกด้วยนะเป็นส่วนล่างกับส่วนบนส่วนบนก็จะเป็นแบบที่ไตอะไรเงี้ยส่วนล่างก็ตั้งแต่กระเพาะปัสสาวะลงมาเกิดได้จากหลายสาเหตุเกิดจากอั้นปัสสาวะก็ได้นะอั้นบ่อยๆนานๆเชื้อมอยู่ข้างๆเนี่ยก็จะติดเชื้อได้บางคนต้องใส่สายสวนปัสสาวะก็ติดเชื้อได้มีเพศสัมพันธ์ก็เกิดขึ้นได้ยังไงอะคะตรงนี้ขอเข้าไปนิดนึงโอเคช่องคลอดใช่ไหมฮะอันนี้รูปัสสาวะอันนี้คือ clitoris อันนี้คือรูอันนี้ท่อปัสสาวะเห็นไหมเชื้อมันอยู่ห่างกันนิดเดียวฮะเขาสามารถตรงไหนอะเนี่ยเชื้อที่อยู่ในช่องคลอดเนี่ยก็สามารถเข้าไปทางนี้ได้เขาเดินทางตรงนี้ได้ใช่ก็แค่นั้นเลยครับแล้วคนเลียกี่อะมีโอกาสติดเชื้อทางท่อปัสสาวะเพิ่มไหมคะถ้าเกิดมีคนมาเลียเราเพราะว่าน้ำลายของเขาคุณหมอมันพอมันเลียตรง clitoris มันโดนรูด้วยนะการมีเพศสัมพันธ์ณปัจจุบันเนี้ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงกับผู้ชายนะอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้เรามีออรัลเนาะเรามีหญิงเรามีใช้เซ็กทอยเรามีทางทวารหนักที่สำคัญออรัลเซ็กเนี่ยทำให้เกิดการติดเชื้อได้ STI เนี่ยเกิดได้เลยจะเชื้อเริมเรื่องของซิฟิลิสพวกเนี้ยเกิดขึ้นได้หมดเพราะฉะนั้นแนะนำถ้าแบบ one night stand หรือว่าจะ FWB friend with benefit อะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่านอกจากเราเนี่ยเขาไปมีอะไรกับใครบ้างและปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนสิ่งที่เราทำได้คือป้องกันตัวเองค่ะได้อยากรู้ว่าการขมิบน้องสาวเนี่ยมันช่วยช่องคลอดกระชับจริงไหมคะจริงเลยเขาถึงมีตำราเรื่องของสูตรที่เรียกว่า Kegel exercise ซึ่งการขมิบเนี่ยก็มีหลายสูตรหลายแบบนะ Advanced Basic คือก้นกับช่องคลอดเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะเป็นเลขแปดอยู่อย่างนี้สมมติว่าช่องคลอดอยู่ข้างบนเนาะก้นอยู่ข้างล่างเวลาขมิบเนี่ยฮะขมิบพร้อมกันก็เป็นอย่างนี้โอเคหนูทำอยู่1 2 3 อุ้ยแต่มันยากอยู่นะไปเลยนะแล้วก็บอกว่าอย่าห่อโหมบางคนแบบว่า
จริงๆบางคนแบบว่าช่วงแรกแบบฟินมากฉัน อย่าหักโหมทุกคนหมอโอเตือนอย่าหักโหมขมิบกีจนเกินไป 10 ครั้งเช้ากลางวันเย็นแปลว่าวันหนึ่ง30 ครั้ง อันนี้ก็โอเคครับพอแต่ว่าอย่างนี้มันไม่ได้ทำปุ๊บเห็นปั๊บใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนครับ ดิฉันอยากรู้ว่าเวลาผู้หญิงเป็นประจำเดือนเนี่ยทำไมมีอาการขึ้นไส้ โอเคคือเวลามีประจำเดือนเนี่ย ค่ะ เราเห็นเมนออกข้างล่างนะ ค่ะ แต่ว่าในท้องเราเนี่ยเขาจะมีการหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาชื่อว่า prostaglandin ค่ะ ซึ่งสาร prostaglandin เนี่ยทำให้เกิดได้หลากหลายอาการ อือหือ เกิดอาการปวดก็ได้prostaglandin ตัวนี้ทำให้เป็นไมเกรนก็ได้นะครับ prostaglandin ตัวนี้ทำให้เกิดการบีบตัวของกล้ามเนื้อของที่ลำไส้ก็ได้ทำให้ผู้หญิงเวลาเป็นเมนท้องเสีย ใช่อันนี้เลย ครับ ใครบ้างที่รู้สึกว่าตอนเป็นเมนเนี่ยเหมือนกับขี้แตกอะท้องเสียเป็นเพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ไปแบบทำให้รังไส้แปรปรวนเหรอคะหรือไง ใช่ทำให้การบีบตัวของลำไส้เพิ่มมากขึ้นทำให้ท้องเสีย หนูเป็นเกือบทุกครั้งเลยอะคุณหมอแล้วมันมีการแก้ไหมอะ ก็กินยาที่ลดสาร prostaglandin ตัวนี้ครับ คุณหมออยากรู้ว่าตอนที่คนไข้มาหาเราเนี่ยแล้วมีโมเมนต์ที่เขาเขินไหมแล้วเราทำยังไงให้เขาไม่เขิน คือปกติเวลาตรวจภายในเนี่ยยังไงต้องมีบุคคลที่ ค่ะ 3 ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอผู้หญิงหรือคุณหมอผู้ชาย ยังไงต้องมีบุคคลที่ 3 จะไม่มีแบบอยู่กับคนไข้2 คนไม่มี แล้วมีวิธีการคุยกับเขาหรือว่าเราไม่ที่เราไม่คุยเราก็ตรวจไปเลยแค่นั้นนะคะหรือมันจะเป็นยังไง เราก็พยายามพูดให้ผ่อนคลาย แล้วก็ไม่เร่งรีบไม่เร่งร้อนตัวเนี้ยจะได้รู้เนาะว่าเราเป็นอะไรผิดปกติอะไรบ้างนะครับให้ความร่วมมือไม่เป็นไรนะไม่ต้องกังวลเลยเราพร้อมเมื่อไหร่เราบอกหมอนะครับเราก็ยืนรอ รู้สึกสบายใจกว่าเดิมเลยค่ะ เราก็ยืนรอ ระหว่างนั้นไปซ้อมมุกรอ ไม่เราก็ยืนรอนี่แหละ ค่ะ เราก็ยืนรอแล้วก็บางคนเขินแล้วก็มีผ้าปิดตาให้ ปิดใคร ปิด ปิดคนไข้สิแล้วผ้าปิดตาหมอเหรอไม่ใช่เราก็ให้คนไข้ปิดตาหรือว่าหลับตาก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อที่เขาจะได้ไม่เขินหรือว่าบางคนวันนี้เราพูดเรื่องตกขาวเยอะบางคนบอกว่าเดี๋ยวขอไปทำความสะอาดก่อนเพื่อที่จะให้หมอตรวจบอกว่าไม่เป็นไรฮะหมออยากรู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดมาหมดตรวจได้ปกติไงแปลว่าคนไข้ก็จะไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเพราะว่าการที่ล้างไปทำความสะอาดไปมันเหมือนแค่ล้างแค่ตอนนั้นจังหวะนั้นกลับบ้านไปเดี๋ยวตัวโรคมันก็ยังกลับมาอีกหรือว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนไข้เป็นมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันนี้มาตรวจตัวโรคเขาหายไปแล้วเขามาหาเราก็ตรวจไม่เจอเราก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยหมอตรวจได้ปกตินะคงไม่มียาไม่ได้ทำการรักษาขอว่าวันที่เรามีอาการวันนั้นมาหาหมออีกทีหนึ่งจะได้รู้ว่าเป็นอะไร กีกี้แฟกรู้ไหมคะว่าสุขภาพของกีกี้เราเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะเพราะถ้าเกิดเราดูแลกีกี้ของเราไม่ดีเราจะเจอโรคต่างๆในจุดซ่อนเร้นของเราโรคที่พบบ่อยในกีกี้มีหลายประเภทค่ะแต่ตัวอย่างเช่นเชื้อรานะคะ VYI ค่ะ Vaginal Yeast Infection หรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ BV ค่ะ Bacterial Vaginosis และที่อันตรายที่สุดคือการติดเชื้อไวรัสค่ะแต่ว่าโรคที่พบบ่อย3 ใน 4ของผู้หญิงเลยเป็น yeast infection หรือว่าเชื้อราค่ะซึ่งเชื้อราเกิดขึ้นจาก Candida albicans ที่เติบโตมากกว่าปกติคือมันสามารถทำให้เรารู้สึกคันบริเวณช่องคลอดแล้วก็รู้สึกเจ็บได้แล้วก็มีตกขาวซึ่งเป็นสีขาวข้นแล้วก็คล้ายกับก้อนนมที่เป็นริมๆค่ะซึ่งการติดเชื้อราเนี่ยจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราใช้ยาบางประเภทหรือว่าเราใช้น้ำยาทำความสะอาดที่รุนแรงเกินไปสำหรับกีกี้เราส่วนใครที่เป็น BV เนี่ยหรือว่าเป็นติดเชื้อแบคทีเรียอันนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นเหมือนปลาที่ขาวซึ่งกลิ่นที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างแบคทีเรียดีกับแบคทีเรียที่ไม่ดีที่ไม่สมดุลกันแล้วซึ่งพวกนี้เนี่ยสามารถรักษาให้หายเองได้ถ้าเกิดดูแลอย่างถูกต้องค่ะนอกจากนี้เราก็ใช้กรดแลคติกแล้วก็ไกลโคเจนสามารถช่วยฟื้นฟูความสมดุลในช่องคลอดของเราได้ค่ะหรือถ้าเกิดอธิบายง่ายๆเลยนะมันจะช่วยยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียที่ไม่ดีและมันจะเพิ่มแบคทีเรียดีหรือว่าแลคโตบาซิลลัสให้ปรับสมดุลให้กีกี้ของเราเนี่ยมันสมดุลมากขึ้นเพื่อลดการเกิดโรคซ้ำในระยะยาวแล้วก็รักษากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ไปได้ค่ะส่งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ STI Sexually Transmitted Infections ที่พบบ่อยเลยก็จะมีหนองในเทียมหนองในแท้เริมที่อวัยวะเพศซิฟิลิสและก็ HIV ค่ะด้วยการของ STI ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มตั้งแต่แบบตกขาวที่มากเป็นพิเศษเป็นอาการเจ็บอาการคันแล้วก็เป็นเลือดออกระหว่างรอบเดือนรู้สึกแสบขณะที่เราปัสสาวะหรือว่าผื่นขึ้นบริเวณอื่นๆด้วยค่ะซึ่งพฤติกรรมที่มีการเสี่ยงต่อการติดโรคคือการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ใช่ถุงยางหรือว่าการที่เราปล่อยปละละเลยไม่สังเกตกีกี้ของเราแล้วก็ไม่ไปหาหมอค่ะและสุดท้ายแล้วค่ะการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ UTI ค่ะ Urinary Tract Infection คือการติดเชื้อค่ะที่ระบบของทางเดินปัสสาวะอาการทั่วไปรู้สึกว่าปัสสาวะบ่อยปวดขัดระหว่างปัสสาวะมีสีขุ่นหรือบางทีมีเลือดออกมาเลยหรือว่ามีกลิ่นผิดปกติแล้วบางครั้งอาจจะมีไข้หนาวสั่นร่วมด้วยรวมถึงถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยก็ไปพบแพทย์ค่ะคือการป้องกันโรคติดต่อบริเวณกีกี้นะที่สำคัญเลย1คือดูแลความสะอาดให้กีกี้ของเราเนี่ยบาลานซ์และ2นะคะการใส่ใจไม่ควรส่วนลางหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันรุนแรงหรือสารเคมีเยอะเกินไปแล้วใครที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะมีอาการเหล่านี้เนี่ยรีบเลยค่ะรีบไปพบแพทย์งั้นหนูถ
ามหน่อยถ้าเกิดคนเนี่ยเขาจะดูแลกีไงให้สุขภาพดีคุณหมอไม่จำเป็นต้องใช้สารพวกน้ำหอมสารทำความสะอาดที่แบบแรงๆกลิ่นแรงๆเนี่ยไม่ต้องน้ำเปล่าดีที่สุดแล้วก็โดยเฉพาะช่วงเวลาที่มีประจำเดือนเนี่ยอาจจะแบบตั้งใจล้างนิดนึงเวลาเลือดที่ค้างคาจะมีกลิ่นได้เพราะนั้นต้องล้างตามร่องเล็บก็ดีฮะถ้าตัดให้สั้นทานอาหารนี่มีประโยชน์ละกันแต่ละคนเนี่ยเวลาทานอาหารแปลกๆไม่ตรงเนี่ยจะมีตัวขาวที่ผิดปกติบางคนบอกว่าหนูกินปลาร้าทีไรเป็นทุกทีหนูกินขนมจีนเป็นทุกทีสิ่งที่ทำคืออันหนึ่งหลีกเลี่ยงอันที่2หลีกเลี่ยงไม่ได้โอ้โหอาหารโปรดก็มาทำการรักษาต่อครับคุณหมอคะก่อนจากกันไปค่ะมีเมสเสจให้สาวๆไหมคะใครที่แบบกลัวจะมาตรวจภายในอะไรต่างๆเมื่อเรามีความผิดปกติแล้วเนี่ยนะฮะถ้าไม่มาตรวจไม่มารักษาเนี่ยบางคนต้องอยู่กับโรคนั้นต่อไปหรือว่าไม่ได้ทำการรักษาแล้วก็จะกลับมาบอกว่าพอได้ทำการรักษาบางคนบอกโหรู้งี้มารักษาตั้งนานแล้วรู้งี้มาตรวจตั้งนานแล้วเพราะว่าความรู้นี้เนี่ยอาจเปลี่ยนชีวิตคุณการแพทย์8 นาทีความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณงั้นฝากช่องทางติดตามเลยอยากจะไปรู้เนี่ยตรงไหนยังไงบ้างคะติดตามฮะเข้า Google ค้นคำว่าการแพทย์8 นาทีมีทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube Channel แล้วก็ไลฟ์บ่อยด้วยนะทำงานมันเลยดึกๆ4 ทุ่มยังมีดูนะทุกวันฮะมีคำถามจริงๆไปถามคุณหมอได้นะคะไปคุยกันแล้วก็การที่เราได้คุยกับคุณหมอบางทีอาจจะเป็น first step ในการรู้สึกว่าคุยกับคุณหมอก็แบบว่าคุยแบบเหมือนกับคุยกับมนุษย์คนนึงแบบสบายใจไม่ต้องรู้สึกว่าคุณหมอกับฉันไกลกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปตรวจเพื่อจะไปดูต่อไปนะคะนี่ยินดีฮะยินดีอย่างยิ่งครับโอเคค่ะก็ฝากไปติดตามคุณหมอโอด้วยนะคะใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอยากให้แชร์เยอะๆเลยเพราะความรู้แน่นมากนะคะแล้วใครมีเรื่องต่างๆที่เราถามไปไม่ว่าจะเป็นมุกคุณหมอไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ต่างๆอาการคันอาการอะไรอย่างเงี้ยลองมาพิมพ์กันได้นะคะหรือว่ากินอะไรแล้วเหม็นแบบพิเศษเนี่ยอยากให้มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทั้ง2คนเลยวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับเย้ได้ไหมพูดภาษาอังกฤษได้ไหมได้สีเหลือง yellow ตอนเย็น evening เอาใหม่ติภาษาอังกฤษพูดได้สีเหลือง yellow ตอนเย็นไม่ต้องเย็นแล้วนี่อันนี้มุกใหม่ฉีกไงภาษาฝรั่งเศสได้ไหมได้ค่ะสวัสดี bonjour น่ารักบ้องแบ้วภาษาเกาหลีได้ไหมภาษาเกาหลีได้พี่ชายโอปป้าไก่อบโอ่งงงคุณหมอหนูแค่ช็อกเพราะว่าหนูเคยได้ยินมาวัน10 ปีที่แล้วคุณหมอเขายังเล่นกันอยู่โอเคจริงหรือเปล่าช่วยคอมเมนต์มุกให้คุณหมอโอไปใช้ขอร้องนะคะคุณหมอเป็นคนที่มาดูแล้วมาจดจริงๆนะช่วยคุณหมอเลยฉันก็จะมาอ่านด้วย